โซโล่ครับเมื่อกี้อินโทรอันนี้เป็นโซโล่ที่เล่นตอนสุดท้ายอันนี้ไม่มีนะครับไม่มีในเพลงผมเล่นเข้ามาเองเพลงนี้เป็นอินโทรกับโซโล่แนะนำวิธีเล่นอินโทรกับโซโล่เพลงไม่เป็นอะไรนะครับของปราโมทเอาอินโทรก่อนนะครับเริ่มท่อนแรกก็จะเป็นสายสามเฟตที่เอากีตาร์ผมดรอปครึ่งเสียงนะครับดรอปเป็นจูนเป็น E flat ไว้ใครเล่นใครที่ใช้กีตาร์ที่จูน E standard เนี่ยต้องขยับถอยลงมา1ช่องนะครับขยับถอยลงมา1ช่องทุกตำแหน่งนะครับขออภัยด้วยนะครับเพราะผมไม่ได้ตั้งปกติไว้ สาย3เฟทที่10นะครับดีด2ครั้งดีด1ครั้งแล้วหยุดเบรกเสียงไว้ด้วยนะครับอย่างนี้นะครับแล้วก็มาสาย3เฟสที่12ดีดแล้วก็ดันสายดันสาย2รอบครับก็จะเป็นท่อนต่อไปก็คือ แล้วก็กลับมาสาย3เฟสที่10ครับแล้วก็สาย2เฟสที่11นะครับดีดแล้วสไลด์มาเฟสที่13ก็จะเป็นแล้วก็สาย3เอ้ยสาย2เฟทที่13นะครับดีดอีกทีนึงแล้วสไลด์มา15แล้วก็สไลด์กลับมาเฟทที่13อีกรอบนะครับสาย2เฟทที่13ดีดแล้วสไลด์มาเฟทที่15แล้วสไลด์กลับมาเฟทที่12สไลด์กลับมาเฟทที่13ขออภัยครับตั้งแต่ต้นก็จะเป็นท่อนต่อไปครับท่อนนี้ สาย2เฟสที่13ดีดก่อนทีนึงจากนั้นมาเฟสที่11นะครับดีดแล้วสไลด์มา13ดีดแล้วสไลด์มา13ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับอีกรอบครับพอสไลด์มาเฟสที่13แล้วก็สไลด์กลับมาเฟสที่12นะครับก็จะเป็นแล้วก็ดีดซ้ำไปอีกทีนึงก็จะเป็นอย่างนี้นะครับกำลังทำคลิปอยู่ครับแล้วก็สาย2เฟสที่10 11ตั้งแต่ต้นก็จะเป็นโอเคท่อนต่อไปนะครับท่อนนี้สาย3เฟสที่10ครับสาย2เฟสที่11ดีดแล้วสไลด์มาเฟสที่13นะครับแล้วก็สไลด์กลับมาเฟสที่12ครับก็จะเป็น
แล้วก็ดีดซ้ำไปอีกทีนึงก็จะเป็นจากนั้นนะครับกดสาย2เฟสที่10ไว้แล้วก็ดีดนะครับดีดแล้ว Hammer on Pull off กับเฟสที่10 11นะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็มาสาย3เฟสที่12แล้วก็ลากเสียงกลับไปนะหางเสียงท่อนนี้จะเป็นแบบนี้นะครับเอ๊ะสักครู่ครับลืมครับถูกต้องนะครับถูกต้องแล้วท่อนนี้เดี๋ยวเล่นช้าๆใหม่นะครับท่อนนี้แบบนี้นะครับต่อไปเป็นโซโล่นะครับท่อนโซโล่เนี่ยตอนแรกเล่นมาเหมือนกับอินโทรเลยเล่นมาถึงเล่นให้เหมือนอินโทรนะครับมาถึงแค่ตรงนี้นะครับแล้วก็ท่อนต่อไปจะเป็นอันนี้แบบนี้นะครับท่อนนี้ก็คือสาย2เฟสที่13นะครับดีดแล้วสไลด์ไปเฟสที่15แล้วก็ลงมาสาย1เฟสที่12 13 12กลับมาสาย2เฟสที่15ก็จะเป็นนะครับอีกรอบนะครับจากนั้นนะครับสาย2เฟสที่15ดีดแล้วดันสายขึ้นไปครับดันขึ้นไปแล้วเบรกเสียงด้วยนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ต่อด้วยสาย2เฟสที่13นะครับดีดแล้วสไลด์มาเฟสที่15สไลด์มาเฟสที่15เสร็จปุ๊บก็สไลด์กลับมาเฟสที่13นะครับก็จะเป็นพอสไลด์กลับมาเฟสที่13แล้วก็ดีดซ้ำไปอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเล่นให้ดูช้าๆนะครับต่อเนื่องนะครับเล่นให้ดูใหม่โซโล่นะครับท่อนโซโล่ก็ท่อนต่อไปก็คือท่อนนี้นะครับท่อนนี้ก็เหมือนท่อนคล้ายๆท่อนเมื่อกี้เล่นไปก่อนถึงตอนดันสายแล้วเบรกเสียงไว้เอากลับลงมาโดยไม่ต้องมีเสียงนะครับแล้วก็มาสาย2เฟสที่13ครับก็จะเป็นพอดีดสาย2เฟสที่13เสร็จปุ๊บก็สไลด์ถอยมานะครับสไลด์ถอยมาเฟสที่10ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับพอสไลด์มาถึงเฟสที่10แล้วก็ดีดซ้ำไปอีกทีนึงนะครับแล้วก็มาสาย2เฟสที่13นะครับดีดแล้วดันสาย
ดันแล้วก็เขย่าด้วยนะครับก็จะเป็นแล้วก็ท่อนต่อไปจะเป็นท่อนนี้ท่อนนี้สาย3เฟดที่10ครับสาย2เฟดที่8บีทแล้วสไลด์มาเฟดที่10พอสไลด์มาเฟดที่10แล้วก็สไลด์กลับมาเฟดที่8นะครับก็จะเป็นแล้วก็ดีดซ้ำไปอีกทีหนึ่งอีกรอบนะครับต่อไปก็ใส่2เฟดที่10นะครับดีดแล้วสไลด์มาเฟดที่11จากนั้นพูลออฟมาหาเฟดกับพูลออฟกลับมาเฟดที่10นะครับก็จะเป็นต่อเนื่องกันก็จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ดีดเฟดที่ดีไซน์2เฟดที่11ครับท่อนนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับโอเคนะครับแล้วก็ท่อนต่อไปท่อนที่จบนะครับสาย2เฟดที่8ครับดีดแล้วดัน1เสียงให้เป็นโน้ตของเฟดนี้นะครับดันขึ้นไปแล้วก็ไม่ต้องดันไม่ต้องดึงกลับลงมานะครับดันแล้วก็ให้เสียงมันหายไปนะครับแล้วก็จากนั้นนะครับสาย2เฟดที่8ดีดแล้วก็เขย่าสายนะครับดันครึ่งเสียงอ่ะ2ทีนะครับนะครับก็จะเป็นดัน2ทีนะครับแล้วก็จังหวะสุดท้ายต้องให้มันกลับมาเป็นให้มันกลับมาเป็นโน้ตเดิมช่องเฟดนี้จากนั้นก็พูลออฟครับพูลออฟมาเฟดที่6นะครับพูลออฟจากเฟดที่8มาเฟดที่6ก็จะเป็นพอพูออฟมาเฟดที่6แล้วก็ดีดซ้ำไปอีกทีหนึ่งขออภัยด้วยนะครับผมภูมิแพ้กำเริบอีกรอบนะครับโซโล่เล่นตั้งแต่ต้นช้าๆก่อนจะเล่นใหม่ให้ดูนะครับอินโทรด้วยโซโล่ด้วยอินโทรก่อนต่อไปโซโล่ครับครับมีแค่นี้ครับลองฝึกดูนะครับมีคำถามงงตรงไหนก็คอมเมนต์ถามมาไว้ได้เลยครับ